สวัสดีตอนเช้าครับผมเช้านี้ผมจะเก็บข้าวโพดนะที่ปลูกไว้นานแล้วนะฝักเขียวๆนี่เป็นข้าวโพดหวานนะครับผมก็ดูที่หนวดนะฮะหนวดมันจะแห้งแล้วนะครับผมอันนี้เป็นข้าวโพดสีม่วงนะฮะผมลืมชื่อแล้วว่าเธอชื่ออะไรนะฮะดูเป็นฝักที่ไม่สมบูรณ์มันฝักรีบนะฮะนะครับผมก็มีเมล็ดเดี๋ยวนะเป็นข้าวโพดฟันหลอเห็นไหมนะครับผมเป็นข้าวโพดฟันหลอฝักนี้เต็มอยู่ครับผมจับดูแล้วเต็มนะฮะก็ได้ไป3ฝักนะฮะฝักที่4เนี่ยเธอยังไม่แก่ดีอ้าวผมเก็บไปเลยนะจะกินข้าวโพดที่ไม่แก่ดีนะฮะก็ได้ข้าวโพดหวาน3ฝักนะครับผมข้าวโพดสีม่วงน่าจะฝักเดียวนะอันนี้เป็นฟันหลอนะครับผมนะฮะปลูกไว้ในกระถางปลูกผักเธอก็ขึ้นนะครับผมนะฟาร์มสุกเล็กๆน้อยๆนะในรั้วบ้านนะฮะทำไว้ก็ได้กินครับผมสวัสดีครับ